อสขออาสาปกป้องประชารักษาแผ่นดินกับผมนายมนตรีสนทุปรีวังสุเป็นรองหัวหน้ากองตำรวจไทยขาววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมหลังละหมาดวันศุกร์ณมัสยิดดารุลชาดะห์หมู่ 6 บ้านลำหยังตำบลไทรขาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเชิญรับชมได้เลยครับ